ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่มีวรยุทธ์ไม่แย่จริงๆวิ่งไม่กี่ก้าวก็เหนื่อยแล้วโอ้我也不愿意他们也在ฆ่他了只不过说他做ไม่ดีที่ชอบยุ่งเรื่องของข้าไปทางนอก今天轮到你运气不好了，大哥呀，今天留在妈的坟前手刃仇人，ไม่แน่在冥冥之中的ก็ได้我也要亲手为岳父大人报仇ไม่ได้นะยังไงเขาก็เป็นอาจารย์อาพวกเจ้า你们杀我那是一时翻身的大不敬啊你พูดอย่างนี้เหรอ你这个四方เจ้าเนี่ยเป็นสิทธิ์ทรยศของพรรค莫说是杀父之仇我是以门规出身หากว่าก็ไปตามกฎเจ้าสมควรตายไปนานแล้วตอนนี้ข้าสูญสิ้นวรยุทธ์หมดแล้ว你们对我动手岂不是不够光明磊落你们将会沦为江湖上笑柄ไม่ต้องมาว่าเราต้องแก้คนอ่อนแอทำให้ข้าเจ้านี่จะหากเลยที่คุณจะหัวเราะเย้าเราอ่ะวันนี้ให้ข้าเจ้าต่อหน้าหลุมศพพ่อข้าให้ความเป็นธรรมกับพ่อแล้วก็พี่น้องในพรรคที่เคยตายเพราะมือเจ้าเสียเวลาของเขาเลย动手มือเถอะ不是说好要放开我生命吗？พระเจ้ามาในจังหวะพอดีดีที่ผู้ชายทำลาย他们说话不算数，就不要插我呀！หมาร้ายอย่างเขาไม่รู้สำนึกหรอกปล่อยไว้จะกลายเป็นตัวอันตราย小天，你今天วันนี้ก็ขอเหตุผลที่จะไม่ให้ฆ่าเขาไม่อย่างแล้วก็แม้วันนี้ฆ่าเขาไม่ได้คนหน้าก็จะต้องหาทางฆ่าคนแน่คุณจะไม่มีวันปกป้องเขาได้ตลอดไปหรอก我只知道，既然放了他，就不应该再杀他。ตกลงว่าจะไม่มีเหตุผลให้เราไม่ฆ่าเขาใช่ไหม你又何必ทำไมยังคิดปกป้องเขาทำให้พวกเราลำบากใจด้วย是的。我爹罪恶深重，我替我爹给大家赔罪。星儿，你快起来！你下跪也没有用。ก็ไม่มีประโยชน์谁也不能改变我的心意。ความคิดเขาไม่ได้我知道我爹就算是一死，也不能消除大家对他的怨恨。我只有替爹赎罪，请你们放他一条生路吧。ชิโร่นี่เธอทำอะไรเนี่ยพ่อไม่ดีเองพ่ออาจจะไม่ต้องให้พวกเขาสิ้นเรื่อง甩มือใช่ก็ตายนะ都是我做的แต่เจ้ากลับจะยินตายเพื่อข้าข้าไม่ใช่คนข้ามันไม่ใช่คนพ่อจะใส่มือเร็วเข้าใส่มือดิ你们这是干什么来着？是可以解决问题吗？是可以不差一些的吗？死对我来说是种解เป็นการหลุดพ้น爹，你为什么要这样想？为什么要这样想？你要好好的活着，你要好好的活下去，爹。พ่อขอโทษพ่อขอโทษเจ้า爹，พ่อขอโทษเจ้าด้วย好吧，看来星儿和小天苦苦为你求情的份上，我们今天就不杀。但是一定要将功赎罪。我们现在正在练四方玄功。如果你真的是有心悔改，想要赎罪的话，希望你尽心尽力，将你的北殿玄功传授给星儿，让我们以四方玄功打破披魔剑，铲除一寒镇魔掌。大厉害！你真的愿意放过我爹？我想我爹也不愿意看到我们同门相残，我只不过是完成他的心愿罢了。谢谢大哥。这已经是仇恨化解的开始，得来不易，剩下的就
就看我们大家怎么努力。大哥，你在为放过北唐末的事感到后悔吗？遗憾或许是有的，但不是后悔。我相信爹的在天之灵也会很高兴地见到我们以德报怨。可是我看得出来，你还有别的心事。没办法，我虽有心修炼东风玄功来继承爹的衣钵，为克制辟魔剑尽一份力量，但是我天生体质虚寒，所以不能再承受东风玄功的阴寒之气。修炼东风玄功的事，恐怕还要麻烦你了。我还以为什么大不了的事呢，为什么不早说呢？这件事啊，包在我身上了。好，那就有劳你了。我只是帮忙而已，真正要出力的人还是你自己。大哥怎么样？没骗你吧？果然是通体舒畅，寒山姥姥的内功心法果然是厉害。若是没有这种温暖的内力撑着，怎么可以练就血蚕丝这种制阴制寒的武功？只要你再练上几天的话，我相信很快就可以改善你虚寒的体质，保你事半功倍。谢谢你，丹丹，我一定不会让大家失望的。你要开始练东风玄功了，真是太好了！多亏了丹丹传授我寒山姥姥的内功心法，希儿在他爹和东方前辈的合力教导之下，苦练北电玄功，已经大有斩获。加上我的西雷玄功，现在只差南火玄功就可以练成四方玄功合体。只可惜南宫前辈已不在人世，也不知道他是不是有衣钵传人。真后悔当时没有问万卷书生，现在连他也不在人世了。不知道还可以问谁？可惜啊，要不是因为外婆恨我爹，而气得把那高谱烧掉就好了。大哥，外婆也许是怕我们两个偷练南火玄功，所以才故意这么说的。你想，这么重要一个传家之宝，而外婆又是一个最习武学的人，怎么可能真的烧掉了呢？这么说，南火玄功的刀谱也许还在凡人国。那事不宜迟，我立刻陪你回去找，早日让四方玄功合体，我们就不需要怕易水寒的辟魔剑了。好，我们走。听错了，绝对没错。我亲耳听到他们说是要四方玄功合体，就不会被辟魔剑。原来黄风烈火爆雷闪电，指的就是四方玄功的东风南火西雷北电。真没想到，这四方玄功还是辟魔剑的克星。这下子大事不妙了。依我看没那么严重吧？激动什么？只要他们四方玄功一合体，他们要做的第一件事情就是要取我的性命。四方玄功缺一不可。让我屡试小计，让他们合不起来，我没法不就行了？无法无天，只要你把这件事情